สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดคงจะพอจำเรื่องราวการถือกำเนิดขึ้นของลายสื่อไทยโบราณอีกทั้งต้นเลขไทยว่าที่คนไทยเรานี้มีตัวอักษรใช้มีตัวเลขใช้ได้รับความสะดวกสบายอย่างเช่นที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นเพราะความมีเมตตาของผู้สางต้นผีไทยละวะที่มีชื่อว่าขุนสวงและนางสางซึ่งท่านทั้งสองนี้ได้มีเมตตาเพราะเห็นว่าคนไทยไม่มีลายสื่อไทยไว้ใช้ในการจดบันทึกเรื่องราวต่างๆซึ่งในเวลานั้นขุนสื่อไทยเป็นผู้ครองเมืองอยู่การคิดค้นลายสื่อขึ้นมาใช้เป็นครั้งแรกนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเมื่อความพยายามครั้งแล้วครั้งเล่าไม่สำเร็จผลและขุนสื่อไทยเกือบจะถอดใจอยู่แล้วนั้นทั้งขุนสวงและนางสางได้เข้าทรงไทยงามซึ่งเป็นเมียของขุนสื่อไทยพร้อมทั้งสอนวิธีเขียนลายสื่อไทยโดยดลจิตดลใจให้ไทยงามทอผ้าออกมาเป็นลายสื่อไทยเพื่อให้ขุนสื่อไทยได้เห็นเป็นต้นแบบเพื่อสร้างลายสื่อไทยขึ้นมาใช้เป็นครั้งแรกและโดยเฉพาะตัวเลขไทยซึ่งเกิดขึ้นในภายหลังขุนสวงนางสางถึงได้กลับเข้ามาสิงร่างของลูกสาวของขุนลายสื่อไทยเขียนตัวเลขให้ดูเป็นต้นแบบเลยดังนั้นอาจจะกล่าวได้เลยว่าสางไทยละวะขุนสวงนางสางนี่เองเป็นผู้ที่มีความสำคัญที่ทำให้เรามีลายสื่อไทยและตัวเลขไทยใช้มาจนถึงทุกวันนี้ขุนสวงนางสางเป็นใครเรื่องราวจึงถูกบันทึกไว้เมื่อขุนสื่อไทยคิดค้นลายสื่อไทยได้สำเร็จขุนสวงเดิมเป็นผีฟ้าแสงคำว่าผีฟ้าแสงที่คนโบราณเรียกหมายถึงอภัสรกายชั้นอภัสรเทพพรหมได้เที่ยวมาสู่ล่านี้ได้กลิ่นอายง้วนดินหอมติดใจจึงลงมาแล้วใช้มือจับกินเข้าไปมีรสอร่อยหวานมันกลืนเข้าไปมากกระทั่งอิ่มเกิดง่วงนอนจึงหลับไปด้วยอำนาจธรรมชาติอายดินและอายฟ้ากระทำร่างผีแสงฟ้าให้กลับเป็นร่างคนแล้วได้เปลี่ยนให้ลืมหมดในขณะหลับนั้นนานเท่าไหร่ไม่ปรากฏเมื่อตื่นขึ้นกลับรู้สึกสมบูรณ์แล้วได้มองดูรอบๆรู้แต่ว่าที่ภูเขาเป็นเกาะมีน้ำล้อมรอบมีกลางคืนกลางวันมีนกปลาอยู่แล้วการที่มีอยู่คนเดียวขุนสวงจึงยังไม่มีคำพูดและไม่มีข้อคิดละอายหรืออยู่อย่างธรรมชาติคือไม่มีเครื่องแต่งตัวเมื่อหนาวเข้าถ้ำหินดินเมื่อร้อนเข้าร่มไม้เข้าเพิงเมื่อหิวกินดินกินมะคำว่ามะหมายถึงลูกไม้กินน้ำกินปลากินไข่นกมีผีฟ้าแสงมาเที่ยวหลายคราวแต่ไม่มีคำพูดได้แต่นึกไม่รู้จักเพียงว่าเข้ามาเที่ยวแล้วก็จากไปนานเนิ่นมานานแล้วมีผีแสงฟ้ามาหลายคราวและหลายผู้และนานเท่าไหร่ไม่รู้เที่ยวไปทางไหนบ้างก็จำไม่ได้พักอยู่หลายแห่งหลายหนกระทั่งคราวหนึ่งมีผีฟ้าเหลืองทองพุ่งลอยลงมาอยู่ณพื้นราบขาวสะอาดขุนสวงแฝงร่างเข้าไปดูมองเห็นผีแสงฟ้านั้นคุกเข่าใช้2 มือควักม้วนดินขึ้นกินอย่างอร่อยจึงเกิดนึกเรื่องของตนเองได้ว่าตัวเองก็เคยเป็นผีแสงฟ้าอย่างนี้และมากินง้วนดินอย่างนี้จึงง่วงและหลับไปพลังแสงหายไปหมดจึงกลับไปที่เดิมไม่ได้เมื่อนึกรู้แล้วนึกว่าคงจะกินมากและจะหลับพลานุภาพแสงนั้นจะหายหมดและกลับไม่ได้จะได้อยู่เป็นเพื่อนกันจึงสงบนิ่งมองดูอยู่อย่างนั้นผีฟ้าแสงเหลืองทองนั้นเมื่อกินง้วนดินนั้นได้เกิดติดรสอร่อยหวานมันกินเข้าไปเยอะกินเข้าไปชนิดเพลิดเพลินกระทั่งอิ่มและบังเกิดความง่วงนอนโงกไปมาในที่สุดแสงแดดอ่อนลงก็ล้มตัวลงนอนหงายเหมือนรูปกองไฟมีแสงกระจายออกเมื่อตะวันลับไปแล้วก็ยังปรากฏแสงกระจ่างโพลงอยู่อย่างนั้นสำหรับเรื่องแสงหรือรัศมีกายที่ป่วยพุ่งออกมาจากร่างนั้นสำหรับผู้ที่สนใจสามารถย้อนกลับรับชมได้ในคลิปวิดีโอที่มีชื่อว่าพระพุทธเจ้ากับวิชาน้ำเลี้ยงจิตและอีกวิดีโอหนึ่งที่มีชื่อว่าแดเนียลพาลัมโบฝรั่งคนแรกที่ขึ้นไปพบพระพุทธเจ้าขุนสวงเฝ้ามองดูอยู่กระทั่งรุ่งขึ้นผี
ผีฟ้านั้นก็ยังหลับอยู่ตามเดิมเข้าคืนที่สองแสงค่อยๆจางและหลีลงปรากฏร่างขึ้นมีเงาที่อกทั้งสองข้างสูงขุนสวงมองดูทั้งของผีฟ้าและของตัวเองปรากฏว่าไม่เหมือนกันกระทั่งตะวันขึ้นแสงนั้นจางลงไปมากแต่ก็ยังหลับอยู่เมื่อเข้าคืนที่สามแสงนั้นมีอาการหลีและโพลงขึ้นเป็นระยะร่างก็ชัดเจนขึ้นปรากฏพร้อมกระทั่งรุ่งเช้าแสงจางไปเกือบหมดเมื่อแสงแดดกระทบร่างแผดส่องอยู่นานแสงเดิมก็ค่อยๆหายไปในแสงแดดและผีฟ้านั้นสะดุ้งตื่นขึ้นเมื่อมองดูแล้วไม่มีแสงอาภรณ์ประดับได้ผุดลุกขึ้นกระโดดเพื่อลอยไปแต่ก็ไปไม่ได้กลับลงมาตามเดิมขุนสวงซึ่งแอบเฝ้าดูอยู่เห็นเหตุการณ์ดังนั้นคิดว่านางคงจะหนีไปแน่จึงวิ่งออกไปจากที่ซ่อนกระโดดจับไว้ขุนสวงเมื่อจับถูกตัวนางปรากฏว่านิ่มมือนางหลับตากระโดดจะเหาะลอยหนีไปแต่ก็เหาะไม่ขึ้นเมื่อถูกจับยึดไว้ได้ตกใจร้องดุด่าว่าอ้าซึ่งเป็นคำต้นคำแรกที่พูดกันในการก่อนนั้นเมื่อนั้นยังไม่มีชื่อและคำพูดใดๆอื่นเมื่อขุนสวงจับนางยึดไว้นานๆเข้านางก็เริ่มคุ้นก็เลยหยุดนิ่งและยอมอยู่ด้วยขุนสวงมองดูที่ตัวของนางยังมีแสงเรืองๆอยู่บ้างจึงเรียกนางว่าสางและนางก็ทำมือให้รู้ว่าขุนสวงนั้นสูงกว่าจึงเรียกว่าสวงหลายท่านอาจจะยังไม่เข้าใจว่าทำไมขุนสวงจึงสูงกว่าทั้งที่เป็นอภัสรกายเหมือนกันคำตอบก็คือดูที่ความสว่างของรัศมีกายทั้งนี้เพราะรัศมีกายของขุนสวงนั้นมีความสว่างขาวนวลมากกว่าแต่รัศมีกายของนางสางนั้นเป็นแสงสีเหลืองทองจึงมีบุญบารมีที่ต่ำกว่าขุนสวงซึ่งเหล่าเทพพรหมเทวาท่านรู้เรื่องเหล่านี้กันดีจากนั้นก็เรียกปากจมูกหน้าตัวและเรียกต้นไม้ดินลมน้ำไฟเท่าที่คิดได้แล้วใช้เรียกกันมาได้อยู่กันอย่างสนุกสนานอุ้มลงอาบน้ำเริงเล่นแสงแดดนั่งตากลมเมื่อหิวก็หยิบดินแบ่งกันกินหรือจับปลาจับนกเด็ดลูกไม้กินกันตอนนั้นยังมีเกลื่อนกลาดไม่ต้องทำมีตลอดไปทั้งสองอยู่ด้วยกันมาเป็นเวลานานไม่รู้จักการเป็นผัวเมียไม่มีการนับปีนับเดือนรู้วันรู้แต่เพียงมืดและสว่างเมื่อเวลาผ่านไปนานนักผีฟ้าแสงมาปรากฏกายบอกว่าให้ทั้งคู่มาอยู่เป็นต้นคนจึงสอนให้รู้วิธีรักกันทำให้ทั้งคู่ได้รู้วิธีเสริงสลานหล่อยรักแล้วไม่รู้อิ่มไม่รู้เบื่อใครใกล้ชิดใครกอดใครถูกใครลักรอดเสริงสลานอ่อยร้อยมื้อห่างให้หามื้อไกลใครกลับมื้อใกล้ใจชุ่มชื้นเสริงสลานนานนักมักหลายกินคืนกลืนวันสางท้องโตขึ้นทั้งคู่ไม่รู้เรื่องลูกเมื่อคลาวคลอดเจ็บปวดร้องครางขุนสวงช่วยด้วยสงสารเมื่อขุนสวงจับดึงออกมาทำให้สางเจ็บปวดร้องดังจึงฉี่กินและให้สางกินบ้างสางไม่รู้ก็กินด้วยลูกคนแรกนั้นเป็นชายเมื่อมีคนที่สองเป็นหญิงขุนสวงว่าของสางที่รักของตนจึงฉี่กินอีกและให้สางกินด้วยกันเมื่อคลอดลูกคนที่สามเป็นชายขุนสวงจะฉี่กินอีกตอนนี้สางชำนาญออกลูกแล้วได้ร้องขอขุนสางเอาไว้ดูแม่ผีฟ้าแสงก็มาห้ามทั้งกล่าวว่าให้มาอยู่เป็นต้นคนหญิงชายสืบต่อกันไปให้มากขุนสวงเป็นชายมีเชื้อเลือดสางเป็นหญิงมีมดมะหมายถึงต่อมและรังไข่เชื้อเลี้ยงลูกสวงมีกลุ่มเกื้อสางมีกกกลุ่มมือเกื้อกำกกเชื้อเลือแบ่งส่วนได้32ถ้าส่วนขุนสวง20สาง12จะเกิดเป็นชายแต่ถ้าสาง20สวง12จะเป็นหญิงมื้อมึงกินกันจะหมดไม่มีเหลือต่อและกูผีฟ้าแสงจะกินขุนสวงด้วยขุนสวงจึงยั้งไว้ไม่ได้กินลูกคนที่3เมื่อสางเลี้ยงลูกก็ไม่รู้ครั้นหิวร้องขึ้นสางอุ้มขึ้นแนบอก
ปากลูกถูกหัวนมขวาอ้าปากจะร้องพอหัวนมเข้าปากก็หยุดร้องและดูดกินสางมองดูและเอาออกก็เห็นน้ำนมไหลจึงรู้ว่าเลี้ยงลูกได้เมื่อมองเต้าซ้ายเห็นกลมตั้งอยู่ได้กลับลูกให้ดูดดื่มมีน้ำนมให้ดื่มได้จึงรู้ชัดจากนั้นจึงบอกว่านมแก่ลูกจึงเรียกชื่อนมกันมาหลวงปู่อ่ำอธิบายว่าคำไทยละวะเดิมลูกเรียกแม่ว่านมมาตลอดสางเกิดความรักความเอ็นดูลูกนั้นจึงอยากมีอีกเมื่อใกล้ขุนสวงก็บอกขุนสวงห้ามว่าอย่ามีอีกเลยสางเจ็บปวดมากนักแต่สางกลับกล่าวว่าจะเจ็บปวดเล็กน้อยประเดี๋ยวเดียวพอออกมาก็หายหมดในที่สุดสวงก็ทนคำลบเล้าของสางไม่ไหวจึงมีลูกชายและหญิงสลับกันเป็น8 คนจากที่มีอยู่คนละอย่างจึงตั้งชื่อว่าชายหญิงสางได้เล่าต่อไปว่าเมื่อมีลูกเช่นนั้นจึงนึกถึงดั้งเดิมได้เมื่ออยู่สวงฟ้าอยากมีลูกก็จับเอาที่น่องแล้วเรียกชายหญิงมาก่อนแล้วและเป็นเด็กอยู่ตามเดิมเมื่อมาอยู่ดินมีลูกในท้องและมีทางออกครั้นลูกหลานใหญ่โตจึงสอนให้เป็นธรรมเนียมของชาวไทยละวะว่าสมัยต้นมีลูกที่น่องและใหญ่โตเองได้ไม่ต้องเลี้ยงทั้งสอนลูกชายให้รู้จักรักสืบพันธุ์สอนหญิงให้รู้เลี้ยงคลอดให้นมเลี้ยงลูกกันมาเมื่อมีลูกชายหญิงถึง8 คนเลยตั้งชื่อว่าจอมฟ้าจอมดินจอมลมจอมไฟตั้งชื่อลูกหญิงว่าแก้วสีกอทองดงทองน้ำทองเมื่อลูกเข้าใหญ่ทั้งขุนสวงและนางสางนั้นก็ไม่มีลูกอีกและคิดว่าเมื่อก่อนก็มีเพียง2เมื่ออยู่ร่วมรอดเสริงสลานแล้วก็มีลูกเพิ่มมาอีกตั้ง8รวมขุนสวงนางสางด้วยเป็น10ต่อไปทั้ง8ถ้ามีลูกอีกก็คงเพิ่มมากขึ้นและตอนนั้นก็ยังไม่มีคนพวกอื่นขุนสวงนางสางจึงจับให้จอมฟ้าคู่กับแก้วสีไปเป็นชื่อขุนฟ้าจอมไฟไปร่วมกันที่ยอดเขาให้จอมดินคู่กอทองไปเป็นขุดดินร่วมกันณพื้นดินให้จอมลมคู่กับดงทองไปเป็นขุนลมจอมลมไปร่วมกันถิ่นช่องลมและให้จอมไฟคู่น้ำทองไปเป็นขุนไฟและจอมน้ำไปร่วมกันเล่นน้ำตั้งชื่อผัวเมียพี่น้องกันมาเมื่อต่างมีลูกสางไปสอนให้รู้จักเลี้ยงให้นมลูกกินให้ชายไปหากล้วยอ้อยปลาปูมาเลี้ยงน้องที่มีลูกอ่อนครั้นนานมาจึงถือว่าเป็นพี่น้องกันจึงต่างไปมาหากันมีการเปลี่ยนกันและทะเลาะกันขุนสวงนางสางจึงสอนให้รู้จักของตัวและเอาไปให้เป็นของตัวจึงเป็นต้นรู้พี่รู้น้องรู้ผัวรู้เมียรู้คู่ของตนรู้ถิ่นที่ทางของตนไปมาหากันได้จากนั้นจอมฟ้ากับแก้วสีมีลูกชายล้วน8 คนจอมดินกับกอทองมีลูกหญิงล้วน10 คนจอมลมกับดงทองมีชาย3 คนมีหญิง2 คนส่วนจอมไฟกับน้ำทองมีชาย5 คนและหญิง4 คนเมื่อหลานเหล่านั้นขึ้นหนุ่มสาวทั่วกันแล้วต่างอยากมีลูกแต่ตกลงเป็นพี่น้องไม่พอกันจึงพากันไปหาขุนสวงและนางสางนี่แหละเป็นต้นหาผู้ใหญ่ถามและขออนุญาตขุนสวงขอลูกหญิงให้แก่ชายนางสางขอลูกชายแก่หญิงครบกันเป็นต้นแบบของการสู่ขอและแยกพี่น้องแต่ก็มีบางคู่ไม่ชอบกันตามนั้นจึงให้เลือกกันเองเป็นต้นของการเลือกคู่เมื่อครบกันแล้วต่างพากันไปเที่ยวหาลูกไม้ปลาปูตัวนกเนื้อไข่นำมากองลานหน้าถ้ำตบมือร้องหัวเราะกลางแสงแดดตอนเย็นลงเล่นน้ำแล้วขึ้นมาตากลมเมื่อเดือนสว่างเริงเล่นกันกลางแสงเดือนเป็นต้นของการแต่งงานเริ่มชีวิตการเป็นครอบครัวพอเมื่อยเข้าก็นอนกันกับพื้นหญ้าจากนั้นต่างก็พากันไปอยู่ถ้ำที่ได้พบกันแล้วขุนสวงกับนางสาง
มีอายุยืนนานกระทั่งหลานเหล่านั้นมีลูกกันต่างพากันมาหาได้เอาลูกมาให้รับใช้หาของเลี้ยงตอนนี้ขุนสวงและนางสางเฒ่ามากแล้วเมื่อเหลนเหล่านั้นขึ้นวัยหนุ่มสาวขุนสวงและนางสางก็บอกเป็นผัวเมียกันต่างมีลูกได้นำเอามาให้และบอกว่านี่ต้นเราจึงมีชื่อว่าต้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา2 ต้นเท่าลงไปมากนักตอนนี้แผ่นดินได้โผล่ขึ้นพ้นน้ำแล้วที่ติดต่อกันพวกหลานและลือมีกำลังดีจึงเที่ยวไปพบคนอื่นที่มีอยู่แล้วได้จับเอาให้ขุนสวงและนางสางได้ทุบแล้วฉีกให้กินนั่นเป็นต้นของการจับคนกินกันมาขุนสวงนางสางได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนก็เคยกินมาแล้วถ้าขืนฆ่ากันกินอย่างนี้จะไม่มีคนอื่นเหลืออยู่ได้ห้ามบางคนก็ไม่เชื่อจึงกินคนกันมาขุนสวงและนางสางเฒ่ามากจำหลานเหลนลือไม่ได้วันหนึ่งเลื่อนลงจากถ้ำลงมาถึงพื้นดินนั่งหอบเหนื่อยนึกว่าอยู่ไม่ได้แล้วถึงการต้องไปเป็นผีฟ้าลูกหลานเหลนลือต่างพากันมาขุนสวงมองเห็นลางๆพวกนั้นได้ไปอุ้มนางสางลงมาขุนสวงบอกลาไปเป็นผีฟ้าแล้วนั่งนิ่งเมื่อถูกสางเขย่าตัวก็บอกให้สงบเหมือนง่วงเผลอหมดความรู้สึกพอรู้ตัวปรากฏออกมาอยู่ข้างนอกตัวเดิมนั้นผงะหงายนอนเหยียดอยู่สางปลุกเขย่าให้พูดก็ไม่พูดขุนสวงออกมาอยู่ข้างนอกแล้วสบายไม่เหนื่อยอ่อนร้องบอกสางไม่ได้ยินเห็นนางร้องไห้กอดผีอยู่หลายวันกระทั่งเน่าเปื่อยเจ้าขุนสวงจึงแสดงร่างให้ปรากฏเอื้อมมือมารับผีสางลุกขึ้นจากร่างเดิมเลื่อนขึ้นยืนคู่อยู่กับเจ้าขุนสวงคิดว่าร่างเดิมนั้นเป็นร่างผีฟ้าแสงมาที่หนักแก่ตายก็เพราะกินดินกินมะลูกไม้ตัวจึงหนักและเน่าเปื่อยจึงตั้งคิดให้ทั้งคู่ลุกขึ้นยืนแล้วเจ้าขุนสวงและคุณหญิงสางแสดงร่างผีฟ้าแสงให้เห็นได้เดินเข้าไปในร่างเดิมนั้นบอกว่าสางกูเป็นปอบพ่อแม่นมของปู่ย่ามื้อนี้ตายแล้วตัวนั้นจะเน่าเหม็นพวกมึงไปหาไม้แห้งมากองให้มากเอาตัวกูนี้วางบนเผาไฟเถิดจะได้ไม่เหม็นเน่าพวกหนึ่งไปหาไม้แห้งมาที่เหลือบอกให้เอามือกอบน้ำบ่อใกล้ๆนั้นมาอาบน้ำทำให้สะอาดเอาดินขาวปะแล้วให้ฉีกใบตองแห้งมานุ่งห่มห่อร่างทั้งคู่นั้นจึงให้ยกขึ้นวางบนกองฟืนให้เอาไม้แห้งถูกันให้ร้อนไม่คุลุกไฟแล้วสุมไว้ก่อนให้ไปเก็บดอกไม้หอมมาวางรอบเหลนบอกว่าไม้หอมมีอยู่จุดไฟหอมไปถอนมาแล้ววางสุมไฟลุกแล้วให้นำเข้าจุดกองฟืนเจ้าขุนสวงสางยืนอยู่เมื่อไฟลุกไม้ไหม้ร่างได้ลอยขึ้นสูงลูกหลานเหลนลือร้องไห้ร้องเรียกเจ้าสวงสางหยุดแล้วแสดงส่วนผีฟ้าแสงคอหัวยอดมีสายสะพายมีผืนนุ่งมีแท่นนั่งลูกหลานเหลนลือมองเห็นกลับมาได้แสดงความดีใจเต้นร้องรำที่ได้เป็นผัวเมียก็กอดกันคุยกันให้บอบดูเป็นต้นตายบำบวงผีเผาผีอยู่กันตลอดคืนเช้าไฟมอดหมดฟืนหมู่นั้นกินดินกินมะกินน้ำที่มีเอาไปให้ผีก่อนแล้วกินพูดกันว่าต้นปอบพ่อเทียดปู่ทวดยังอยู่ดอมควรก่อรูปผีเจ้าขุนปอบว่าเอาดินใต้น้ำคลุกทรายเอาเท่าก้อนดูกปนก่อแท่นก่อนตรงที่ตายที่เผานั้นเอาดินก่อพ่อขึ้นเป็นร่างสวงสางนั่งคู่หมู่ชายทำรูปขุนสวงนั่งขัดตมาดราบหมู่หญิงปั้นแม่สางนั่งปับเพียบทันว่าดีให้ตีนบังท้องน้อยให้รู้ว่าต้นผีมีอายว่าเล็กแลนั่งห่างกันได้เอาดินปนทรายพอกให้ใหญ่นั่งให้ใหญ่กว่าตัวนั่งเข่าติดกันเสร็จแล้วขุนสวงสางให้ขุดรางยาวเอาดินขึ้นพูนฝากันให้ขนไม้แห้งมาวางรอบให้
จุดไฟเผาให้ดินแข็งทนน้ำทนฝน7 วัน7 คืนแข็งดีแล้วปล่อยให้เย็นหลายมื้อเสร็จแล้วหาดอกไม้มากองหน้าหามะลูกไม้หาตัวมาวางเลี้ยงกันเต้นรำร้องเป็นต้นถือผีกันมาเจ้าขุนสวงและขุนนางสางมองเห็นลูกหลานพร้อมเพรียงกันดีบอกให้ทำอะไรก็ทำตามจึงเกิดความเป็นห่วงขึ้นได้เข้าพักอาศัยในร่างปั้นนั้นพิทักษ์รักษาคุ้มครองสอนวงวานเครือเถาต่อมาเมื่อ 6,600 ปีเศษมาแล้วขุนสือไทยและขอบไทยฟ้าคิดสร้างลายสื่อได้แล้วจึงเชิญเจ้าขุนเจ้านางสางมาทรงเมียให้เล่าต้นได้จดลงแผ่นกระเบื้องไว้ทำเครื่องหมายจ่าหน้าให้รู้เช่นสมัยเมืองสวงพระพุทธอุสันธการก็ขีดเส้น1 เส้นเพื่อรู้ยุคสมัยหรือพุทธันดรที่1ได้จดไว้อย่างนี้คัดมาเฉพาะเรื่องแผ่นลำดับที่662หน้า2กูแลสางในเมื่อล้านล้นหลายพันปีเมื่อเป็นผีฟ้าแสงชื่อขุนสวงและขุนหญิงสางอยู่ดอมกันเถิงมื้อนี้มื้อนั้นกูเฝ้าแย้มสอนนั่งหัวจอมฟ้าเว้าสอนได้ถึงตรงนี้คนไทยทุกคนคงรู้แล้วว่าทำไมเราจึงต้องบวงสรวงขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณสำหรับซุปเปอร์แซงที่มอบให้เป็นกำลังใจขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่องขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทานขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งขอให้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ